สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูชอช่างชัยซ่อมเครื่องซักผ้านะครับเป็นเครื่องซักผ้าฝาบนอาการของเครื่องซักผ้าคือไอมอเตอร์ปั่นแห้งไม่ทำงานเราจะมาลื้อกันดูว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรเอาไปดูกันครับงานอีกแล้วได้งานอีกแล้วนี่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะช่างเนี่ยเครื่องซักผ้าฝาบนแบบยังไงนะเรียกอะไรนะฝาบน2 ถังฝาบนใช่เขาเรียกเงี้ยฝานอนกูมีหรอก2 ถังฟ้าห่างเรามีนี่ฟ้าบนฟ้านาครับก็ถ้าฟ้าข้างนี่เลยลูกค้าบอกถังปั่นไม่หมุนไม่รู้ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรมาดูกันใช่เกมกินมันนี่ผมอยากมันหน้าประดานเหม็นสภาพเลยครับเนี่ยสุดยอดเลยครับอยากให้ดูเนี่ยมันเก็บสะสมไม่เยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหมันขี้โคลนเลยนะเนี่ยถอดง่ายอย่างวะดูครับท่านผู้ชมอัน นี่ไม่ใช่เขาเคลือบไว้นะครับมันคือค่าแฟบที่มันยังหลงเหลืออยู่ใส่มึงนั่งอยู่กระท่อมขางบัววันที่เดียวไปตกใจอ้วนไม่เสียด้านวันนี่จะโง่ละ83ไม่เสียหรอก85รอบปนี้เดี๋ยวครับอายุน้อย100 โลไปตอนนี้ช่างกำลังหาสาเหตุอยู่นะครับว่ามันจะเป็นกับมอเตอร์หรือว่ามันจะเป็นกับระบบสายไฟก็ลองไล่เช็คดูไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไหมนั่งเบียร์หลังแข็งเจ้าเบียร์ก็ไม่สบายครับนั่งหลังคนหลังแข็งผมก็ผมอะไรยิ่งมาไหมเขาขึ้นมาหลาย3-4 รอบตาปวดทั้งเงาหมดวันนี้ดีมาตั้งเสื้ออุปกรณ์คุดเหี่ยวอุปกรณ์พุดเงี้ยวดิรอบแรกกับพุดเหี่ยวเลยรอบ2 วันก็ดีปีได้ตั้งหลายตัวมีในหาปุ๊เนี่ยนี่อะไรอ่ะพุดโอ้โหรถเมียไปโดน
นแล้วบกขุนล้อยันเสียเพราะวางไงฝากกินเนี่ย มันเริ่มมาห่างผสม ฮะ เริ่มมาห่างก่อน สมเฮ็ดให้ห่างได้ ถ้าเริ่มมาห่างก็ได้ต่อศูนย์แล้วมันจะแนบเย็นแน่หมุนแล้วนั่งเอาเท่าไหร่ครับ200 เสียงดังกัน เปิดติดใจเลย เสียงดังแต่ว่าน้ำลงหรือเปล่าน้ำรั่วเขาเนี่ยฮะ ดังน้ำลงเลยสนิมกินอ่ะ ไม่ใช่ว่ามันนานแล้วเนี่ยมันไม่หมุนนะคิดว่าน่าจะนานแล้วแหละใช่ไหม น้ำมันลงเลยเป็นอะไรเงี้ยเป็นสนิม ฉีดเลยลื่นปึ๊บเสียงเงียบเชื่อ ต้องได้ถอดมอเตอร์ครับมอเตอร์เครื่องปั่นบ้านทันมันเลยตาตายเลย ปานเจี๊ยบเลยเบียดเลยวะ น้ำมันลงเป็นเพราะเหมือนน้ำมันเป็นสนิม ฉีดน้ำมันเข้าไป ที่บริเวณคืน ฉีดน้ำมันก่อน ว่าไม่ได้ลูกหรอก เราฉีดน้ำมันเข้าไปเลยหายแล้วหายแล้วเกลียด ฮะ ถ้าถอดขนาดนี้เปลี่ยนเลยดีกว่ากูว่าใช่ถ้ามีลูกปืนนะสงสัยมันไม่ได้ใช้นานเลยใช่ไหมตัวปั่นเนี่ยมันไม่ได้ใช้นาน นี่คือเบรกทั้งหมุนใช่ไหมเนี่ย นี่มาก่อนจริง ต้องมา800อย่างไรมองฟรีเลย ใส่รถ ดูจากก่อนเงียบเงียบอะไร ง่ำจะตายโอ้มีสนิมกิน
คิด เป็น ดี ลูกปืนดีกว่า คิดได้ ตัวบนมันเป็นนะแต่ตัวล่างนี่เด็ดดัง ดีเลยดังนั้น ยังตัวอะไรวะเนี่ย กูเลือก สิบมันนะ มาก่อนเอาเลย นี่ว่าเปลี่ยนปะ มันม่อนอะไร แต่เขาแต่แกคิดเขาประมาณหลักร้อยกับว่านะเจ้ากระตัดหัวทัว เออ อะไร ต้องพูดเลยคือ เสียงยังหายแล้ว เต็ม ลูกปืนไม่เสียเข้าปืนไม่เสีย ต้องถอดออกไม่ได้ ใช่ เลยเนี่ย ลูกบวชเลย ถ้ามันใช่มันทำถอดก็ถอดยากมันไม่ยากหรอกตีตูดออกถ้าหยิบเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยได้ ใส่ เปลี่ยนได้ เยอะๆใส่เยอะ ฉีกเข้าไปอีกอันนี้เอาใจเลยนี่เลย โอ้เปลี่ยนละ โยกเลยแตก หลอมละ เอาใจเลยนี่มาฉีด แตกขึ้นหรอ แตก ใจเลยนี่ โยกก็ได้กูเลย ก็บริยินเสียงแตกตุ้ม ใช่ ฮ่าฮ่า พัฒนา ๆนี่คือการมองบนแนวซ้ำฝักหลัง ใช่หลายหรอก ใจเลยดีมากใช่ 13 นาทีตัดไปบ่อย คอร์สตรงไหนล่ะเอายัง ตี ดีดีไม่ใช่ของ เราทุบ เดี๋ยวเนี้ย จับพร้อม ก็มั่นใจทีเนี้ย มา ออกเพราะว่าอยากดีเด็ก แหลมติดละเอาวาย รู้สึกกลัวทันทีเลย คือบ่ได้หาปากกาอีกเลย ยัก พยายามอยู่ เนียนด้วย โอ้เนี่ยติดเลยสิง ได้นี่ แสดงวันเพราะตั้งหลักอยู่ด้วยนี่ ผ่อนไหม เรื่องย่านค้อนติดกันเนาะ อะไรครับ เริ่ม เห็นไหม เต็มสีดยังไม่อยากหยอกเลย โอ้โหขี่ตัวมากเลยเหรียญจริง 50 ตังค์จนเรียนดำเปลี่ยนอย่างนี้วะน่ะ เรียนอย่างนั้น โอ้โหมันคือกระตุกว่ะมันกดข้างได้ปะ นะกลางแหล่ จ้ะ เดี๋ยวมันกระเด็นเลยเคยกินเลย
น้ำท่านเปิดมันเป็นยังไง หึ น้ น้ำไหนเป็นสนิมเนาะบวกมาแข็งปุ๊บ อยู่คุ้นนี่หรือเปล่าวะ ำฮะ คุ้นเปิดฟ้าบนเฮ้ย ฮะ เปิดฟ้าพูดอ่า ไม่ใช่หยุดจริงๆอันนี้เห็นปะที่เห็นมันหยุด อืมเนี่ยหมุนทางมัน ฮะ หมุนทางค่อยๆหมุนพ่อเดี๋ยวนะจวดเจอปะเกิดไปเลย จวดทำงานต่ออย่าง เ
เตอร์ล้มมันแข็งสวรรค์กับมีตัวสั่งเลย ช่อช่างชัย